ำสตูถ่ายรูปแนว 80 ด้วยตัวเองที่บ้านกันหลังๆเนี่ยเราเห็นมีตู้โฟโต้บูธโผล่ขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลยดังนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาจำลองวิธีการถ่ายภาพแล้วก็วิธีการแต่งรูปเป็นสไตล์ 80 นะคะโอ้ยกระพริบแล้วอุปกรณ์ที่ใช้ราวพลาสติกที่ซื้อมาจากเน็ตราคา200 บาทกระดาษม้วนๆอันนี้ก็จะมีให้เลือกหลายสีนะคะขาตั้งกล้องเสร็จแล้วก็กล้องค่ะจะใช้เป็นกล้องแบบจริงจังไปเลยหรือว่าจะใช้กล้องมือถือก็ได้เพราะว่าเสน่ห์ของการถ่ายรูปแบบแนวเก่าๆเนี่ยก็คือภาพมันจะต้องดูไม่ค่อยชัดมากเท่าไหร่โฟโต้บูธหรือเครื่องถ่ายภาพเนี่ยถูกใช้งานครั้งแรกประมาณปี 1889 นะคะแล้วก็ใช้มาเรื่อยๆเลยเราอาจจะรู้จักเขาในลักษณะเป็นตู้ถ่ายรูปติดบัตรหรือว่าตู้ถ่ายสติกเกอร์พริคุราหรืออะไรต่างๆหลังๆเนี่ยเราเห็นมีตู้โฟโต้บูธเนี่ยโผล่ขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลยแล้วเสน่ห์ของตู้เนี่ยก็คือเราเข้าไปแล้วเขาก็จะนับเวลาแค่1 2 3แล้วก็แชะเราก็จะต้องแบบรีโพสให้เร็วที่สุดกล้องความละเอียดต่ำบวกกับแฟลชที่เข้ามาแล้วก็มุมถ่ายภาพแบบซูมๆเนี่ยมันทำให้รูปที่ได้จากโฟโต้บูธมันน่ารักแบบแปลกๆอย่างบอกไม่ถูกดังนั้นวันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาจำลองวิธีการถ่ายภาพให้มันได้เหมือนโฟโต้บูธแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเราไม่ต้องแบบหยอดเหรียญแล้วก็ลุ้นว่ารูปจะออกมาเป็นยังไงแล้วเพราะว่าเราจะถ่ายมากเท่าไหร่ก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าอยากถ่ายโฟโต้บูธให้รูปมันน่ารักเนี่ยเราก็จะต้องทำให้ตัวเรามีสีสันสดใสก่อนดังนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มจากไปแต่งหน้าแล้วก็แต่งตัวก่อนค่ะถ้าใครไม่ชอบแต่งหน้าเยอะเนี่ยแค่ทาตากับทาปากก็พอนะคะแบบไม่ต้องทำอะไรมากเวลาโดนแสงถ่ายรูปมากเกินไปเนี่ยปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็คือจุดด่างดำหรือฝ้ากระนะคะวันนี้ปัดเลยใช้กันเย่แอมพูเซรั่มเนี่ยเป็นเซรั่มสกินแคร์ตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องจุดด่างดำก็ใช้ก่อนตอนเช้าแล้วก็ใช้หลังตอนเย็นด้วยอย่างหนึ่งที่เราชอบทำคือเอาอายแชโดว์มาทาปากแล้วก็ทาลิปกลอสทับคือสมัยก่อนเขาจะชอบทาตาแบบเป็นสีพาสเทลฟุ้งๆอะไรอย่างเงี้ยเราว่ามันน่ารักมากเลยตอนดูอย่างนี้มันอาจจะดูเยอะนะแต่ว่าพอตอนไปถ่ายรูปเจอไฟอะไรเงี้ยมันจะดูกำลังพอดีถ้าพูดถึงเรื่องการตั้งเวลาหรือถ่ายรูปตัวเองเนี่ยจริงๆมันก็มีกล้องหลายแบบที่ตั้งได้นะคะแม้ว่าจะเป็นกล้องมือถือก็คือกดปุ่มตั้งเวลาเลยหรือกล้องดิจิตอลแบบที่เรากำลังใช้อยู่ตอนนี้กล้องพวกนี้ก็ตั้งเวลาได้แล้วก็แม้แต่กล้องฟิล์มอะค่ะก็สามารถตั้งเวลาได้เช่นกันแต่ว่าถ้าอยากถ่ายรูปแนวนี้แบบถ่ายตัวเองอะเราจะแนะนำให้ใช้กล้องฟิล์มที่เป็นกล้องฟิล์มแบบออโต้แบบนี้นะคะกล้องอย่างนี้คือมันสามารถปรับค่าแสงให้เราแล้วก็ปรับโฟกัสให้เราด้วยตัวเองเราก็จะแบบไม่ต้องยึกยักไปปรับโฟกัสแบบยากอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราก็จะถ่ายภาพที่ฉากหลังนี้ด้วยกล้องทั้ง3แบบแล้วก็เอามาเปรียบเทียบให้คุณดูว่าภาพที่ออกมาจากกล้องแบบไหนเป็นลุคที่คุณชอบที่สุดเพื่อจะเอาไปทำเองนะคะอย่างแรกคือเราก็จะต้องมีฉากหลังเรียบๆสีก่อนนะคะจริงๆโฟโต้บูธมันจะไม่ได้มีฉากหลังอะไรหลากหลายแบบเราถ้าไม่ใช่เป็นกระดาษสีอย่างนี้ก็จะเป็นผ้าใช่ไหมคะซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่มีผ้าผืนใหญ่จะใช้ผ้าห่มผ้าเช็ดตัวหรืออะไรก็ได้ก็สามารถเอามาแขวนได้หมดเลยเพื่อสร้างฉากหลังแบบที่เราชอบพอเราได้ฉากสีแล้วนะคะสิ่งต่อมาที่เราจะทำเนี่ยก็คือใส่ไฟจัดไฟต่างๆเคยดูหนังแบบสืบสวนสอบสวนผู้ร้ายไหมที่เราอัดไฟแรงๆแบบนี้เพราะว่าตัวมันจะมีแฟลชออกมาแบบปักใส่หน้าเราซึ่งแฟลชพวกนี้นอกจากจะทำให้ภาพมันมีความคมชัดอย่างหนึ่งที่มันทำให้ดีก็คือมันทำให้หน้าเราดูสดชื่นสดใสสว่างอะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะแล้วทุกคนก็จะสวยแต่ว่าถ้าใครไม่มีไฟแบบนี้ที่บ้านก็มีออปชันอื่นๆเพิ่มเติมได้อย่างเมื่อก่อนเนี่ยปั่นเคยใช้ไฟฟลูออเรสเซนต์มาเป็นหลอดหรือก็มีไฟแบบอันเล็กๆจับต้องได้หรือจริงๆแค่ใช้ไฟโคมอ่านหนังสือเอาที่ครอบของมันออกอะค่ะก็ใช้งานได้เหมือนกันสิ่งที่เราทำเวลาไปถ่ายโฟโต้บูธในที่สาธารณะไม่ได้ก็คือเราเอาพร็อพของเราเองไปไม่ได้นะ เราก็จะเอาดอกไม้หรืออะไรที่เราชอบมาวางเองก็ได้เพราะว่าวันนี้ฉากหลังเราเป็นสีเหลืองนะคะเราก็เลยเลือกดอกไม้ประดับมา2สีก็คือสีเหลืองอย่างสีเหลือง Mango Yellow อายมากกูเครียดเลยค่ะในวงจรล้อแม่สีนะคะสีม่วงเป็นสีคู่ตรงข้ามกับสีเหลืองดังนั้นเนี่ยถ้าฉากของเราเป็นสีเหลืองสีม่วงมันก็จะโดดเด่นเป็นสง่าขึ้นมานะคะก็เลือกเอาว่าจะเอาอะไรเป็นอะไรถ้าเป็นเราเนี่ยบางทีเราอาจจะเอาสีเหลืองเป็นระยะหน้าสีม่วงเป็นระยะกลางแล้วตัวเราเป็นระยะหลังหรืออะไรแบบนี้มันก็จะ very น่ารัก so cute พอฉากพร้อมทุกอย่างพร้อมเนี่ยต่อไปตัวเราก็จะต้องพร้อมไปกับฉากด้วยค่ะ
จากที่จัดเสร็จแล้วนะคะจะวางยังไงก็ได้ แล้วต่อไปเราจะมาพูดเรื่องรีเฟล็กหน่อยค่ะรีเฟล็กเนี่ยมันจะช่วยกรองแสงเพื่อให้แสงเนี่ยมันนุ่มนวลกับหน้าเรามากขึ้น หรือมันจะมีรีเฟล็กบางแบบที่แบบเอาไว้คัดแสงให้เงามันดีขึ้นเพราะว่าที่ประเทศเนี้ยแสงมันเปลี่ยนเร็วมากใช่ไหมแต่เราก็เข้าใจว่าไม่ใช่ทุกคนจะมีรีเฟล็กอยู่ที่บ้านนั้นจริงๆแล้วใช้กระดาษขาวอย่างนี้ก็ได้ค่ะถ้าเกิดว่าเราดูแล้วเรารู้สึกว่าแบบหน้ามันดูมืดๆเราก็ใช้รีเฟล็กช่วยอะไรอย่างนี้ได้อันนี้เป็นแบบเป็นทริคเสริมเฉยๆแต่ว่าถ้าถ่ายแบบอัดแฟลชอะไรอย่างนี้ก็ไม่ต้องใช้อยู่แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มถ่ายกันเลยค่ะในการถ่ายรูปด้วยตัวเองเนี่ยกล้องและขาตั้งกล้องก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยขาตั้งกล้องแบบไซส์ใหญ่เลยมันอาจจะเทอะทาทำให้แบบขนยากอันนี้เราก็เลยใช้เป็นขาตั้งกล้องไซส์เล็กถ้าเป็นแบบโฟโต้บูธเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นมุมตรงอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเราถ่ายมุมตรงคุณก็จะมองไม่เห็นดังนั้นเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะถ่ายเป็นมุมข้างไปก่อนอุปกรณ์ช่วยถ่ายรูปสำหรับคนถ่ายรูปคนเดียวที่ดีแต่คนคาดไม่ค่อยถึงก็คือรถเข็นอีเกียค่ะเวลามันเป็น3ชั้นอย่างเงี้ยมันดีตรงที่เราเลือกเอากล้องวางแบบวางเลเวลนี้หรือวางเลเวลนี้หรือวางเลเวลล่างก็ได้เราก็จะได้แบบความสูงตามใจต้องการแล้วก็เข็นไปนู่นไปนี่ได้ด้วยแล้วเราก็ตั้งเวลาค่ะแล้วก็วิธีการนี้ก็จะเหมาะกับคนที่เขินกล้องบางคนแบบเวลามีตากล้องมาถ่ายรูปให้แล้วแบบมันยิ้มไม่ถูกมันทำหน้าไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยจะไปซ้อมกับตากล้องบ่อยๆก็เขินก็เลยกลายเป็นคนไม่ชอบถ่ายรูปไปเลยใช่ไหมแต่เราว่าพอถ่ายรูปด้วยตัวเองแล้วอ่ะมันจะแบบทำให้เหมือนฝึกโพสแล้วก็รู้มุมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้รูปที่แบบสบายใจถึงแสงธรรมชาติมันจะสวยแต่ว่าถ้าเราอยากได้ลุคโฟโต้บูธเนี่ยเราก็ต้องมืดนะคะจัดอย่างนี้เนี่ยนอกจากจะถ่ายรูปตัวเองเล่นได้แล้วยังถ่ายโปรดักต์ได้ด้วยนะคะโดยเฉพาะสำหรับคนที่ขายของออนไลน์สมมติว่าเรามีโปรดักต์แบบนี้เนี่ยเราก็สามารถจะถ่ายได้เลยถ้าเราถ่ายโปรดักต์ด้วยตัวเองเนี่ยเราจะต้องระวังเรื่องการแกลค่ะก็คือถ้าเกิดว่าแพคเกจจิ้งเขามีความเงาๆมันๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราแบบถือตรงๆแบบที่เราถือของปกติมันจะแกลก็คือมันจะสะท้อนให้เรากดหน้าโปรดักต์ลงนิดนึงเหมือนโปรดักต์อันนี้นะคะที่มาเพื่อให้เราสวยขึ้นค่ะGarnier Ampoule Serum นะคะคือปั่นตากแดดด้วยถ่ายงานด้วยทั้งหมดเนี่ยก็คือเจอไฟเยอะเนาะตอนนั้นปั่นก็จะเป็นกระคือเป็นคนที่กระขึ้นง่ายอยู่แล้วทำให้บางทีปั่นต้องหาอะไรมาบำรุงให้ใบหน้าเนี่ยดูสดใสขึ้นบ้างนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยปั่นใช้ตัว Garnier Ampoule Serum ค่ะโปรดักต์ตัวนี้มันมาในรูปแบบเหมือนยาแผงเม็ดค่ะมันพกง่ายเห็นเล็กๆแบบนี้แต่ว่าเข้มข้นมากแล้วก็สดใหม่ทุกครั้งที่เปิดใช้นะคะก็คือเปิดใช้ครั้งเดียวให้หมดตัวแอมปูเนี่ยมีส่วนผสมของวิตามินซีในอาซินามายที่ช่วยจัดการได้ครบทั้งฝ้าแดดจุดดำสะสมหรือว่ารอยค้ำใต้ตาก็ใช้ได้ค่ะเขาบอกว่ามันจะเห็นผลภายใน6วันแรกเลยนะคะทาได้2ครั้งในต่อวันก็คือเช้า1เย็น1นะคะไม่เหนอะหนะหน้าพกพาสะดวกเวลาไปเที่ยวเท่านี้ทุกคนก็สามารถถ่ายรูป close up กันได้อย่างใกล้ๆไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์ผิวให้ยุ่งยากนะคะมี2ขนาดค่ะแบบกล่อง12แอมพูลกับแบบ1แอมพูลค่ะอย่างที่ปั่นถ่ายวันนี้เนี่ยปั่นก็คือไม่ได้ทารองพื้นไม่ได้อะไรเลยนะคะเพราะว่าเราก็ได้บำรุงผิวหน้ามาเป็นอย่างดีแล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทารองพื้นหรือทาแป้งให้หนักหน้าเลยค่ะต่อไปกำลังจะถ่ายมือถือค่ะความสนุกของโฟโต้บูธมันคือแบบการที่มันรีบอะมันต้องรีบแบบเอ้ยคือพอถ่ายเองอะมันก็จะมีความแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบเกือบหลับตาไปประมาณ50 รูปหลับตาเยอะมากโอ๊ยอันนี้ ไม่ตื่นเล่นเกมซ่อนตาดำกันค่ะว่าใครจะตรงนี้นะคะทุกคนกล้องฟิล์มมันตั้งเวลาได้นะเราก็กดไปมันก็จะขึ้นมาบอกว่าตั้งเวลาแล้วเราก็กดแล้วเราก็วิ่งไปให้ทันโอ๊ยกระพริบแล้วเอาไงทำไมคือมันได้ทีละรูปมันก็เลยเครียดน่ะ
ก็หวังว่าทั้งหมดที่ทำให้ดูในวันนี้จะได้เอาไปใช้กันนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบาย